พื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไปกด Subscribe กดติดตามช่องละปากคุกแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนั่นเองค่ะและเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆเพื่อแบ่งปันพบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ